สวัสดีครับกาฐมานดุเป็นเมืองหลวงซึ่งเป็นนครใหญ่และเจริญที่สุดของประเทศเนปาลอีกทั้งเป็นศูนย์กลางอารยธรรมที่เก่าแก่ย้อนหลังไปได้เกือบ 2,000 ปีปัจจุบันเป็นศูนย์กลางการปกครองการศึกษาและธุรกิจของประเทศประชากรนับถือศาสนาพุทธใช้ภาษาเนปาลีเป็นส่วนใหญ่แต่ผู้มีการศึกษามักพูดภาษาอังกฤษและฮินดีได้ด้วยเนปาลปกครองโดยราชวงศ์สากยะราชวงศ์ลิชวีและราชวงศ์มันละตามลำดับความเจริญของโบราณสถานและสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ในกาฐมาณดุเป็นของสมัยราชวงศ์มันละต่อมาปกครองโดยราชวงศ์ชาที่มีพระราชวังอยู่ทางทิศเหนือของถนนเดอบาซึ่งเป็นศูนย์รวมนักท่องเที่ยวเพราะมีโบราณสถานหลายแห่งส่วนเมืองเก่ามีศาสนสถานสำคัญได้แก่พระสถูปสวยัมพูนาถและพุทธนาถมีโบสถ์ฮินดูชื่อปสุปตีนาถซึ่งทั้ง3แห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนอกจากกาฐมาณดุจะเป็นศูนย์ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วยังเป็นสถานที่ชมยอดเขาเอเวอเรสต์และเทือกเขาหิมาลัยซึ่งปกคลุมด้วยหิมะตลอดปีจึงกลายเป็นแหล่งรวมนักปีนเขาและนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตะวันตกขอบคุณครับขอบคุณหมายเลข 8 ค่ะ